ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ในบนวิวในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนพื้นหลัง Excel จากสีดำเป็นสีขาวกันนะครับโอเคก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปที่คำว่าไฟล์ให้เลือกไปที่ Account ครับเมื่อมาอยู่ตรงหน้านี้เนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นคำว่า Office Theme ถ้าเกิดใครยังไม่ขึ้นเนี่ยแปลว่าท่านผู้ชมยังไม่ได้เข้าสู่ระบบของตัว Microsoft นะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะหลังจากเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยท่านผู้ชมก็จะมีตัว Office Theme ขึ้นมา หลังจากขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ทำการกดเปลี่ยนเป็นคำว่าไว้ครับคลิกซ้ายไป1ที่ก็จะได้ประมาณนี้ครับโอเคกดออกมาได้เลยหวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางเราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปสาระหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ